بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ทุกท่านครับอูซีกุมวะอียายาบิตักวัลลอฮิวะตออะติฮิละอัลละกุมตุฟลิฮูนก่อนอื่นต้องขอกำชับย้ำเตือนตัวผมเองตลอดจนท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ทุกๆคนให้มีการเชื่อฟังให้มีการยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทรงกำชับสั่งใช้กับเราแล้วในขณะเดียวกันเราก็จะต้องออกห่างในทุกๆคำสั่งห้ามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทรงห้ามปรามกับเราเพื่อที่เราจะได้เอาคำยำเกรงนั้นไปเป็นข้อยืนยันประจักษ์กับเราในวันกิยามะห์ต่อหน้าพระพักตร์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ทั้งหลายครับสิ่งที่เราในฐานะคนที่เป็นบ่าวของ Allah Subhanahu wa Ta'ala จะต้องไม่ลืมนั่นก็คือการขอบคุณนั่นก็คือการจะต้องมีการขอบคุณ Allah Subhanahu wa Ta'ala กับสิ่งที่พระองค์ Allah Subhanahu wa Ta'ala นั้นได้ทรงทดสอบกับเราซึ่งเราที่ผ่านมาเดือนกว่าๆนะครับเราไม่ได้มีโอกาสนะครับมาที่มัสยิดบ้านของ Allah Subhanahu wa Ta'ala อันเนื่องมาจากการที่เรานั้นได้อยู่ในช่วงของวิกฤตของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แต่ด้วยความเมตตาของ Allah Subhanahu wa Ta'ala ด้วยความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ยังคงรักษาชีวิตของเราที่อัลลอฮ์ยังทรงให้ลมหายใจกับเราที่อัลลอฮ์ยังทรงให้ริซกียังทรงให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและสมบูรณ์กับเราและที่สำคัญที่สุดอัลลอฮ์ยังไม่ได้เอาสิ่งเหล่านั้นมาทดสอบกับเราถึงแม้เราจะโดนหางเลขพูดง่ายๆโดนอะไรโดนภัยวิกฤตนะครับเกี่ยวกับโควิดแต่ว่าอัลฮัมดุลิลละห์ยังไม่มีใครนะครับที่ติดเชื้อโควิด -19 ในหมู่บ้านของเราในตำบลของเราอัลฮัมดุลิลละห์สิ่งที่ต่างๆที่พูดกับท่านพี่น้องไปในวันนี้ถือได้ว่าเป็นความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเมตตากับเรามากมายเหลือล้นเหลือเกินที่อัลลอฮ์ปกปักรักษาเราให้เราพ้นจากโรคที่ใครหลายๆคนตอนนี้ท่านพี่น้องที่เคารพรักต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับต่างหวั่นเกรงแล้วก็ต่างหวั่นกลัวเพราะโรคนี้เป็นโรคที่สามารถที่จะทำให้ปอดของเรานั้นได้รับความเสียหายแต่ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับถ้าเราพิจารณาดูในคนจำนวนหนึ่งนะครับที่ได้ติดเชื้อโควิดในโลกดุนยาของเราใบนี้เนี่ยถ้านับทั่วโลกของเราเนี่ยตอนนี้มันเกิน100 ล้านคนไปแล้วเกิน100 ล้านคนไปแล้วที่ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย2-3 ล้านคนไปแล้วแต่เราเนี่ยท่านพี่น้องในโลกดุนยาใบนี้มีคนประมาณ 7,000 ล้านคนตัวกลมๆแต่เราเนี่ยท่านพี่น้องคนอื่นติดเชื้อโควิดไป100 ล้านคนแต่เราเนี่ยเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ไม่ได้ทรงกำหนดให้เรานั้นติดโควิดแต่กำลังจะบอกกับท่านพี่น้องว่าในเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตากับเราขนาดนี้เนี่ยหน้าที่ของคนที่เป็นมุสลิมอย่างเราก็จะต้องขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับการที่เราจะขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามว่าเราจะทำอย่างไรอย่างน้อยๆที่สุดคือการกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์โดยการกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์จะกี่ครั้งก็ได้ในวันกับคืนหนึ่งจะกี่ครั้งก็ได้และเป็นการบ่งบอกว่าเราขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ด้วยกับการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกำชับสั่งใช้กับเราถ้าพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับถ้าเกิดว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่อัลลอฮ์มาทดสอบกับเราท่านพี่น้องแล้วเราฟันฝ่าอุปสรรคมันไปให้ได้ตามคำลองของทางของอัลอิสลามตามสิ่งที่อัลลอฮ์พูดตามสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดท่านพี่น้องก็จะได้ประสบความสำเร็จแล้วก็จะได้ประสบกับความสุขตามสิ่งที่อิสลามนั้นได้บอกกับเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ตัวเรานั้นมีความสุขท่านพี่น้องคนทุกคนทวินหาแล้วก็แสวงหานะครับในความสุขที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงประทานให้กับเราแต่ความสุขที่
ยิ่งใหญ่ที่สุดมันคงไม่หนีไม่พ้นในการที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้องครบถ้วนแล้วก็สมบูรณ์และการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ไปในเวลาเดียวกันถ้าพี่น้องที่ศรัทธามันต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับไม่ว่าวิกฤตของมันวิกฤตในโรคระบาดเนี่ยในอนาคตมันจะมีมาอีกกี่ตัวก็ช่างเราในฐานะคนที่เป็นมุสลิมก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยท่านพี่น้องมันเป็นด้วยการตักดีรการกำหนดสภาวะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งมันเป็นรุกลอีหม่านข้อหนึ่งที่คนที่เป็นมุสลิมทุกๆคนจะต้องเชื่อมั่นและก็ศรัทธาว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความดีหรือไม่ว่าจะเป็นความไม่ดีท่านพี่น้องล้วนแล้วแต่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลักอีหม่านข้อนี้คนทุกคนที่เป็นมุสลิมจะต้องเชื่อมั่นจะต้องคิดอยู่เสมอว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงกำหนดมาให้กับเราเพื่อที่จะวัดอีหม่านของเราที่มาอยู่ในหัวใจของเราเนี่ยมีความร้อยกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขนาดไหนถ้าพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับถ้าเกิดว่าการศรัทธาของเรานั้นถูกต้องต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วการประกอบคุณงามความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาของเรามันก็จะถูกต้องไปด้วยเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดกับเราว่าคุณลักษณะของคนที่มีความสุขคนที่มีความสุขว่าคุณลักษณะของคนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่จงรักภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเขาคนนั้นจะอยู่ในยามทุกข์หรือยามสุขสบายก็แล้วแต่เขาจะมีคุณลักษณะเหล่านี้อย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงพูดนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงบอกกับเราว่าอาญะบัลลิอัมริลมุอ์มินอาญะบัลลิอัมริลมุอ์มินนะครับช่างน่าอัศจรรย์ใจเสียเหลือเกินช่างเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งสำหรับกิจของผู้ที่ศรัทธาอินอัมรอฮูกุลลุฮูค็อยรันวะไลซะซาลิกะลิอะฮัดินลิลมุอ์มินอินอัศาบะตุซัรราชะกะรอฟะกานะค็อยรันละฮูท่านพี่น้องนั่นคุณลักษณะข้อแรกของคนที่เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ชื่อว่าเป็นมุมินก็คืออะไรสำหรับกิจของคนที่เป็นผู้ที่ศรัทธาแล้วแท้ที่จริงกิจการทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นความดีท่านพี่น้องสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานำมาทดสอบกับเรานะพี่น้องทำมองกันโดยดีๆนะท่านพี่น้องในวิกฤตมันย่อมมีโอกาสในความไม่ดีมันย่อมมีความดีอยู่ในนั้นอยู่มันอยู่ที่ว่าอะไรครับมันอยู่ที่ว่าเรานั้นเนี่ยสามารถที่จะอ่านออกสามารถที่จะรู้และเข้าใจนัยยะความหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานำสิ่งนั้นมาทดสอบกับเราหรือเปล่าสิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับใครนอกจากผู้ที่ศรัทธาเท่านั้นท่านพี่น้องนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าหากเป็นความสุขสบายนั้นมาประสบกับเขาแต่พี่น้องหน้าที่ของคนที่เป็นมุมินถ้าพี่น้องดูนะครับถ้าเกิดว่าเรามีคุณลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดว่าในโลกดุนยาใบนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความสุขสบายมาให้กับเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีนะท่านพี่น้องเรื่องดีคือเรื่องอะไรอ่ะเรื่องสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะไม่ให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยมีริสกีที่ใช้มีการกินการนอนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ไปไหนมาไหนอย่างสะดวกสบายนะพี่น้องแล้วคนนั้นเขาก็แสดงออกให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เห็นนะพี่น้องเวลามีความสุขมาประสบกับเขานะครับอินอัศาบะตุซัรราชะกะรฟะกานะค็อยรัลละฮูเขาก็ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็จะกลายเป็นความดีสำหรับเขาท่านพี่น้องถามว่าวันนี้ในตัวของเราเองเนี่ยเราพิจารณาแล้วก็คิดดูสักนิดหนึ่งนะครับว่าเวลาที่อัลลอฮ์นำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาประสบพบเจอกับเราในเรื่องที่ดีๆเนี่ยท่านพี่น้องถามว่าวันนี้มันทำให้อีหม่านในตัวของเราเพิ่มขึ้นหรือว่ามันต่ำลงหรือว่ามันอยู่กับที่ถ้าเกิดว่าวันนี้อัลลอฮ์นำสิ่งทดสอบมาทดสอบกับเราในเรื่องที่ดีแล้วทำให้อีหม่านของเรามันพุ่งทำให้อีหม่านของเรามันเพิ่มขึ้นทำให้เราอยากจะละหมาดตรงต่อเวลาทำให้เราอยากจะบริจาคทำให้เราอยากจะขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เราอยากจะเป็นบุคคลที่อยากเข้าใกล้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแสดงว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานำสิ่งนั้นมาทดสอบกับเราเป็นประโยชน์กับเราเพราะฉะนั้นคุณลักษณะของคนที่เป็นมุมินเป็นบ่าวผู้ที่เป็นมุมินต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีถึงได้บอกกับเราว่าคนที่เป็นมุมินมันเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งเวลาอัลลอฮฺเอาสิ่งดีๆมาทดสอบกับเราท่านพี่น้องเราไม่เหลืองคนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องไม่เหลืองครับคนที่เป็นมุมินต้องไม่เหลืองอัลลอฮฺเอาสิ่งดีๆมาให้กับเราต้องขอบคุณต้องเข้าใกล้อัลลอฮฺมากขึ้นแต่แตกต่างกับคนที่อะไรคนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺประเคนเอาสิ่งดีๆมาให้กับเขาแล้วหนึ่งไม่ทำให้ตัวเขาเข้าใกล้อัลลอฮฺแล้วทำให้ตัวเขานั้นเดินห่างออกจากอัลอิสลามแล้วทำให้เขาเป็นบุคคลที่ดื้อดึงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นท่านพี่น้องไม่ใช่มุมินคนที่เป็นมุมินเวลาอัลลอฮ์เอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาทดสอบกับเราเขาจะขอบคุณแต่ถ้าเกิดว่า
เขาขอบคุณแล้วมันก็เป็นการดีสำหรับใครสำหรับคนคนนั้นน่ะที่อัลลอฮ์เอาสิ่งดีๆมาทดสอบกับเขาแล้วเขาก็ขอบคุณอัลฮัมดุลิลละห์ไม่ว่าจะช่วงวิกฤตขนาดไหนไม่ว่าอัลลอฮ์จะนำสิ่งทดสอบอะไรกับเราเราอดทนเราซอบัตเราขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเราคืออะไรสวนสวรรค์ครับในหะดีษต่อมาว่าอินอัศอบะตุฎรราซอบะรฟะกานะค็อยรัลละฮูบันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับหะดีษลำดับที่2999เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องต้องปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคนตราบใดก็แล้วแต่ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราปฏิเสธไม่ได้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะนำสิ่งที่ดีและก็ไม่ดีมาทดสอบกับเราอันนี้มันเกิดขึ้นกับทุกคนไม่ว่าผมรู้ไม่ว่าใครเรื่องดีก็เคยประสบเรื่องไม่ดีก็เคยประสบเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างให้เรามาอยู่ในใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยาเพื่อเป็นการทดสอบถ้าดูซิว่าบ่าวคนนี้เอาสิ่งดีๆไปทดสอบคนนั้นดูซิจะขอบคุณไหมแล้วก็ดูซิถ้าเกิดว่านำเรื่องที่เป็นความทุกข์เศร้านะครับเอาไปทดสอบกับบ่าวคนนั้นดูซิว่าเขาคนนั้นเขาจะมีความซอบัตมีความอดทนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงได้บอกกับเราว่าอินอัศอบะตุฎรรานะครับและหากความทุกข์มาประสบกับเขาและหากความสุขมาประสบกับเขาเขาก็อดทนฟอซอบรอนั่นก็กลายเป็นความดีสำหรับเขาอีกเช่นเดียวกันท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายคุณลักษณะทั้งสองข้อเนี่ยเราสามารถที่จะตรวจสอบตัวของเราดูซิเวลาเราได้สิ่งดีๆขอบคุณไหมเวลาเราได้สิ่งไม่ดีที่เป็นความทุกข์ที่เป็นความเศร้าความโศกความเสียใจอะไรต่างๆเนี่ยเราอดทนไหมถ้าเกิดว่าเราอดทนแน่นอนที่สุดมันเป็นสิ่งที่เป็นคุณลักษณะของคนที่เป็นมุมินอย่างที่หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงบอกกับเราเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายความสุขเนี่ยท่านพี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงประทานมาให้กับคนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆคนถ้าเกิดว่าวันนี้เราอีหม่านถูกต้องถ้าเกิดวันนี้เราปฏิบัติอามัลอิบาดะห์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ท่านพี่น้องความสุขมันไม่หนีไปไหนหรอกและผู้ที่จะให้ความสุขของเราอย่างเที่ยงแท้และกถาวรคือใครครับคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันอยู่ที่ว่าเราพร้อมที่จะไขว่คว้าความสุขที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงมอบให้กับเราหรือเปล่าท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับชีวิตหลังจากนี้ต่อไปท่านพี่น้องที่เคารพรักต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกคนหลังจากที่สถานการณ์โควิดท่านพี่น้องมันอาจจะยังไม่จางหายไปจากสังคมมุสลิมโลกของเราหรือว่าสังคมโลกของเราก็จริงอยู่แต่อาจจะทำให้อะไรมันเบาบางลงในบ้านเมืองของเราแต่สิ่งที่อยากจะบอกกับท่านพี่น้องเนี่ยไม่ว่าจะช่วงใดก็แล้วแต่ถ้าเราอยากให้ชีวิตของเรามีความสุขท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายหลักการศาสนาได้ทรงชี้แนะและก็ได้บอกกับเราว่าจงทุ่มเทในปัจจุบันก็คือตอนนี้นี่แหละเนี่ยปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในปัจจุบันเนี่ยคืออะไรเราไม่ติดโรคโควิดปัจจุบันเนี่ยเราสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปัจจุบันเรากินนอนอิ่มน้ำสำราญดีปัจจุบันเราสามารถมาทำอิบาดะห์ที่มัสยิดดารุลมุมินีนแห่งนี้อัลฮัมดุลิลละห์ด้วยความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในปัจจุบันต้องทุ่มเทให้มากที่สุดหลังจากนี้ต่อไปท่านพี่น้องละหมาดวันศุกร์ที่มัสยิดแห่งนี้จะต้องเปิดตลอดไปหน้าที่ของเราคือทำไงครับต้องทุ่มเทกับปัจจุบันทุ่มเทในเรื่องที่เป็นอิบาดะห์อัลลอฮ์สั่งใช้อะไรทำอัลลอฮ์สั่งให้ทำความดีต่างๆทำทุ่มเทให้มากที่สุดตามกำลังความสามารถของเราเพราะอัลลอฮ์บอกกับเราว่าฟัตตะกุลลอฮะมัสตะตอตุมพวกสู่เจ้าทั้งหลายจงยำเกรงอัลลอฮ์ตามกำลังความสามารถของเราวันนี้ถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถมามัสยิดของอัลลอฮ์มาเราอย่าเป็นบุคคลที่ดื้อดึงอัลลอฮ์บอกให้มาสุเราอัลลอฮ์บอกว่าสุเราอิหมัมบอกว่าตอนนี้มัสยิดของเราสามารถที่จะเปิดละหมาดจุมอะห์ได้แล้วละหมาดฟัดดูฮาเวลาได้แล้วหน้าที่ของเราก็ต้องทุ่มเทให้มากที่สุดและที่สำคัญที่สุดไม่กังวลกับอนาคตพรุ่งนี้เนี่ยคืออนาคตพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรท่านพี่น้องวันนี้กระทรวงสาธารณสุขหรืออสม.เขาบอกให้เราเนี่ยพยายามที่จะอะไรครับจดชื่อใส่แมสเวลาจะมามัสยิดรวมกันหลายๆคนนะท่านพี่น้องใส่แมสล้างมือเราก็ทำตามกฎระเบียบของอะไรของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อที่เราจะได้ปกป้องกันสิ่งที่มันอาจจะไม่คาดคิดเกิดขึ้นด้วยอะไรครับด้วยกับสิ่งที่เราทำอยู่ด้วยกับสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่ในอินชาอัลลอฮ์เราจะปลอดภัยจากโรคที่เราหลายๆคนต่างกลัวกัน
เพราะฉะนั้นหลักการศาสนาถึงได้บอกกับเราทุ่มเทให้กับปัจจุบันอย่าไปกังวลกับอนาคตว่ามันจะเป็นยังไงและที่สำคัญที่สุดอย่าไปเสียใจในเรื่องที่เป็นอดีตเพราะอดีตเมื่อวันวานเนี่ยท่านพี่น้องคนทุกคนไม่ว่าผมหรือไม่ว่าใครท่านพี่น้องเรามีความผิดกันหมดเลยอย่าไปคิดเสียใจอย่าไปคิดเสียใจว่าเดือนที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเราเคยทำอะไรที่อาจจะผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปบ้างเพราะฉะนั้นการที่เราทำผิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ต้องไปป่าประกาศบอกกับใครแต่สิ่งที่อยากจะบอกให้ท่านพี่น้องเนี่ยถ้าเราผิดกับอัลลอฮ์ไปบอกกับอัลลอฮ์เราเคยทำตัวผิดเราเคยทำตัวไม่ดีกับอัลลอฮ์เราเคยเป็นบ่าวที่ทรยศอัลลอฮ์จะเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็แล้วแต่ไปบอกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเรานะทุ่มเทให้ในปัจจุบันนะครับอย่าไปกังวลกับอนาคตแล้วก็อย่าไปเสียใจกับเรื่องที่มันผ่านมาเพราะเราในฐานะคนที่เป็นมุสลิมเรามีโอกาสในการที่จะอิสลาห์ปรับปรุงแก้ไขในไม่ว่าจะเป็นเรื่องหัวใจของเราไม่ว่าจะเป็นการงานของเราสามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขถ้าเกิดว่าชีวิตในโลกดุนยาใบนี้ของเรายังมีลมหายใจอยู่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะบอกให้กับท่านพี่น้องที่จะนำพาตัวเรานั้นและท่านพี่น้องทุกๆคนนั้นไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับประการสุดท้ายที่อยากจะบอกให้กับท่านพี่น้องเพื่อที่ชีวิตของเราทุกๆคนนั้นจะได้มีความสุขนะครับทั้งในโลกดุนยาและก็ในอาคิเราะห์นู้นในโลกดุนยานี้ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเรียกร้องไว้ในอายะห์อัลกุรอานเยอะแยะมากมายเลยที่บอกกับเราเนี่ยพยายามครับพยายามอย่าลืมอัลลอฮ์พยายามอย่าหลงลืมอัลลอฮ์เป็นเด็ดขาดและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้ใจของเรานั้นมีความอิ่มเอิบด้วยกับอีหม่านมีความอิ่มเอิบด้วยกับหลักการศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ทุกวันนี้ท่านพี่น้องลองนึกสภาพดูนะครับคนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขคือคนที่ไม่มีอัลลอฮ์คือคนที่ไม่มีอัลลอฮ์คือคนที่ไม่มีหลักการศาสนาคนที่มีอัลลอฮ์คนที่มีหลักการศาสนาเขาจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยาแบบความผาสุกไม่ว่าโลกดุนยานี้มันจะมีวิกฤตเรื่องอะไรท่านพี่น้องไม่ว่ามันจะมีวิกฤตเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าคนนั้นถ้าใจของเขาผูกพันมุอัลลอฮ์ก็ผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาซิกรุลลอฮ์รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะทำให้หัวใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความสุขเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงได้บอกกับเราว่าอัลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบในซูเราะห์อัรเราะห์อายะห์ที่28อัลลอฮ์บอกกับเราไม่ใช่หรือครับที่อะไรครับในหัวใจของเราเนี่ยมันจะสงบก็ต่อเมื่อใจของเราเนี่ยมีอัลลอฮ์ใจของเรานึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตั้งแต่ข้อแรกถึงได้บอกกับท่านพี่น้องจะเรื่องดีเรื่องไม่ดีท่านพี่น้องถ้าใจของเรากลับหาอัลลอฮ์ถ้าใจของเราผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์ถ้าใจของเรามีอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาท่านพี่น้องจะทำให้หัวใจของเรานั้นมีความสุขตลอดไปอินชาอัลลอฮ์ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับสิ่งที่ผมได้เน้นย้ำให้กับท่านพี่น้องในวันนี้ผมกำลังจะบอกให้ท่านพี่น้องเนี่ยการที่เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยาเราต้องใช้ชีวิตแบบมีความสุขณที่นี้มีความสุขแบบในกรอบของอัลอิสลามมีความสุขแบบในกรอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างที่หะดีษบทหนึ่งตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงบอกกับเราเพราะฉะนั้นหน้าที่ของคนที่เป็นมุสลิมเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องความสุขจริงๆมันไม่ได้หายากเลยท่านพี่น้องมันอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละแล้วก็สิ่งที่มันอยู่ใกล้เราก็อันเนื่องมาจากว่าอัลลอฮ์บอกให้เรารู้ว่าเราจะประสบความสุขก็ต่อเมื่อเรากลับไปหาอัลลอฮ์เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในโลกดุนยาไว้นี้ถึงเวลามันก็ต้องดับสูญแล้วก็มาลายไปชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันเรากำลังเดินหาความตายเรากำลังเดินหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนที่เราจะไปพบอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องทำให้หัวใจของเรามีอัลลอฮ์ด้วยการศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ตามกำลังความสามารถของเราอันนั้นก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากให้กับท่านพี่น้องไว้เป็นข้อคิดและก็บทเรียนนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมะลีวะละกุมวัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ